สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีนะคะชาวโลกคือวอร์มเนี่ยไม่ได้อัดวิดีโอมาสักพักหนึ่งนะเพราะว่าพอดีว่าวอร์มเนี่ยอยากจะโฟกัสกับการสอบปริญญาเอกของวอร์มนะคะหรือว่าไวว่านั่นเองนะคะที่เขาเรียกกันที่นี่นะที่อังกฤษพรุ่งนี้นะคะวอร์มก็จะได้สอบไวว่าแล้วก็จะได้ปิดตำนานปริญญาเอกของวอร์มนะคะคือก็ยังไม่ได้เชิงปิดตำนานหรอกเพราะว่าหลังจากสอบเสร็จก็ไม่รู้ว่าจะมี correction อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคือถ้ามี correction เนี่ยเราก็จะต้องทำ corrections แล้วก็ทำเย็บเป็นเล่มแบบ hard copy นะคะเพื่อที่จะส่งไปให้มหาลัยที่ library แล้ววอร์มก็กะว่าจะส่งให้ supervisor ทั้งสองท่านของวอร์มด้วยนะถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้นะเป็นยังไงนะอยากบอกว่าตอนเนี้ยตื่นเต้นมากเอาจริงตื่นเต้นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะวอร์มเนี่ยเป็นคนที่ถ้าเวลาทำอะไรนะวอร์มก็จะโฟกัสอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วก็จะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสได้นานนะเหมือนเพื่อนบอกกันมานะคะพอตอนเวลามาติวหนังสือกับวอร์มอะไรเงี้ยวอร์มก็จะนั่งทำงานไม่หยุดเลยนะจนกว่าแบบจะเข้าใจจริงๆหรือว่าทัสของอันนั้นเนี่ยเสร็จวอร์มก็จะหยุดทำนะพูดง่ายคือพอตอนเวลาวอร์มทำอะไรอะวอร์มอยากจะทำให้มันดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะตอนนี้นะคะวอร์มก็เซตอัพแบบว่าเป็น2มอนิเตอร์นะเพราะว่าพอตอนเวลาเรามี2มอนิเตอร์เนี่ยตอนเราพรีเซนต์อะเป็น Presenter View แล้วก็มีตัว Presentation จริงๆนะคะวอร์มเนี่ยก็ซ้อมอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะคะซ้อมกับเพื่อนแล้วก็ซ้อมกับตัวเองอะไรอย่างนี้นะแล้วก็นั่งอ่านที่ตัวเองจดมานะคะเพื่อที่จะรื้อฟื้นความจำนะถ้าถามว่าระดับความตื่นเต้นนะคะจาก1 ถึง 10เนี่ยตอนนี้ตื่นเต้นขนาดไหนอยากจะบอกว่าตื่นเต้นระดับแบบ7 หรือ 8เลยนะคือวอร์มเนี่ยจะพยายามไม่ตื่นเต้นมากไปนะเพราะว่าพอตอนเวลาวอร์มตื่นเต้นเนี่ยวอร์มเนี่ยจะพูดไม่รู้เรื่องนะคะคือจริงๆปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้วแหละแต่ว่าพอตอนตื่นเต้นเนี่ยมันจะยิ่งแล้วใหญ่นะคะเดี๋ยววอร์มนะคะก็จะซ้อมอีกทีนึงนะแบบว่าคือวอร์มเนี่ยขอให้คริสเนี่ยช่วยซ้อมแบบเป็นม็อกไวว่ากับวอร์มนะคะอีกทีนึงนะคะคือวอร์มเนี่ยซ้อมกับอาจารย์ก็แล้วซ้อมกับเพื่อนหลายคนก็แล้วนะคะอยากบอกว่าตื่นเต้นมากอยากจะอัดความรู้สึกนี้ไว้นะคะเพื่อมาดูตัวเองอีกทีนะคะในอนาคตว่าตื่นเต้นขนาดไหนนะวันนี้นะคะวอร์มกะว่าวอร์มจะทำผมด้วยนะก่อนที่จะสอบพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยวอร์มสอบค่อนข้างเช้านะก็เลยกะว่าจะทำผมเตรียมไว้ก่อนเลยต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนถ้าวิดีโอนี้เนี่ยวอร์มนั่งคุยเยอะไปหน่อยนะคะแต่คือวอร์มเนี่ยอยากจะมาระบายอารมณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะGood morning นะคะทุกคนเพิ่งแต่งหน้าเสร็จนะก็เลยอาจจะดูหน้าขาวนิดนึงแล้วก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะคะเอาฟิตวอร์มดู professional เนาะพอได้นะจ๊ะเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะทุกคนอย่างที่เห็นนะคะวอร์มก็สอบจบปริญญาเอกแล้วเย้พูดดีใจเลยวอร์มอยากจะบอกว่าการเรียนป.เอกเนี่ยเป็นการเดินทางที่ยาวนานจริงๆนะคะผ่านอุปสรรคมาร้องไห้กี่ครั้งก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วท้อจนอยากจะแบบประมาณว่าเราไม่ทำแล้วนะแต่ว่าสุดท้ายแล้ววอร์มก็ทำได้นะรู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากถ้าเทียบกับเมื่อ4 ปีที่แล้วนะคะถ้าใครเปิดมาดูวิดีโอวอร์มครั้งแรกนะคะวอร์มเนี่ยเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัย Newcastle University นะคะวอร์มเรียนในทางด้านสาขาวิศวะเคมีหรือเขาเรียกกันว่า Chemical Engineering นั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะวอร์มเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทเลยนะคะพูดง่ายๆคืออยู่มหาลัยมาประมาณ10 ปีแล้วอะจริงๆปีนี้ปีที่10แล้วอะวันนี้นะคะวองก็เลยจะมาเล่าประสบการณ์การสอบปริญญาเอกที่ประเทศอังกฤษหรือเขาเรียกกันว่า PhD Viva Exam นั่นเองนะคะถ้าใครได้ดู vlog วอร์มนะคะปีที่แล้วใช่ปะ
ปีที่แล้วหรือว่าบล็อกอันที่แล้วนะคะวอร์มเนี่ยได้ส่งวิทยานิพนธ์ไปให้ graduate school นะคะของทางมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะคะก่อนคริสต์มาสนะคะแล้ววอร์มเนี่ยก็รอแล้วก็คุยกับอาจารย์ที่ปรึกษาว่าวอร์มเนี่ยอยากจะได้ examiners เป็นใครวอร์มเชื่อว่าระบบอังกฤษเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันนะคะในแต่ละมหาลัยนะคะคือมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลเนี่ยก็จะมี examiner 2 แบบนะคะก็คือ external examiner คนที่จะมาจากมหาลัยอื่นแล้วก็ internal examiner จะเป็นอยู่ในคณะของวอร์มก็ได้หรือว่าจะอยู่นอกคณะของวอร์มก็ได้แต่ว่าจะเป็นคนมาจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลนะคะนักเรียนนะคะตัวนักศึกษาปริญญาเอกเนี่ยสามารถขอได้ว่า examiner เป็นใครนะคะแต่ว่าเราก็ต้องคุยกับอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์เนี่ยเขาอาจจะมี insight ว่าexaminer คนนี้เข้ากับที่เราทำงานวิจัยอยู่หรือเปล่าแบบว่าคือเขาเป็นเอ็กซ์เพรสในทางด้านนี้ไหมหรือว่าเขาอยู่ในฟิลที่เราทำวิจัยด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเอา examiner ที่ไม่เข้าใจในท็อปิกเรามาเลยหรือว่าแบบอยู่เป็นคนละสายเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะอ่าน thesis ของเราแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้าใจนะคะพอเราคุย discuss กับอาจารย์แล้วนะคะว่าใครจะเป็น examiners เนี่ยเราก็จะต้องส่งชื่อไปให้อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเป็นคนส่งชื่อไปให้ postgraduate school ของทางคณะนะถ้าจำไม่ผิดเขาจะส่งให้ทางคณะดูก่อนแล้วก็ทางคณะเนี่ยก็ไปส่งให้ grad school อีกทีนึงนะคะพอ examiners นะคะได้ approve แล้วนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมหาลัยก็จะเป็นคนส่ง thesis ให้ examiners ดูนะคะแล้วก็ examiner เนี่ยก็จะใช้เวลาอ่านประมาณ1 เดือน 2 เดือนนะคะแล้วแต่ว่าช้าหรือเร็วนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเป็นคนติดต่อ external กับ internal examiner เนี่ยว่าเขาว่างกันวันไหนแล้ววอร์มเนี่ยว่างกันวันไหนเพื่อที่จะจัดสอบวัน PhD Viva ของวอร์มนั่นเองนะคะคือทุกอย่างเนี่ยก็จะผ่านอาจารย์ที่ปรึกษาค่อนข้างเยอะนะคะคือที่วอร์มต้องสอบแบบออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นแพนเดมิกเนาะก็เลยสอบแบบตัวต่อตัวไม่ได้นะคะคือวอร์มเนี่ยต้องสอบแบบออนไลน์นะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังมีโควิดอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดนะคะส่วนใหญ่เนี่ย external examiner นะคะเขาก็จะมาที่มหาวิทยาลัยแล้วก็มาสอบส่วนใหญ่นะคะทางมหาลัยหรือว่าทางอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยแหละก็จะเป็นคนจองห้องสอบแล้วเราก็จะนั่งสอบกันแบบหน้าต่อหน้าฟันต่อฟันเลยนะคะส่วนตัวนะคะคือวอร์มเนี่ยคิดว่าสอบแบบออนไลน์ก็ดีนะมันไม่ได้ตื่นเต้นมากเหมือนที่เรามานั่งหน้าต่อหน้าส่วนตัวพอตอนวอร์มไปสัมภาษณ์งานหรือว่าวอร์มต้องไปพรีเซนต์อะไรเนี่ยจริงๆวอร์มเป็นคนตื่นเต้นมากเลยนะใน YouTube เนี่ยดูวอร์มเหมือนปกติชิวๆอะไรเงี้ยแต่คือ YouTube อ่ะเราสามารถทำผิดได้หรือว่าพูดผิดได้แล้วเราก็ตัดออกใช่ไหมคะแต่ว่าพอไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆแล้วอ่ะเราต้องพูดให้เป๊ะแล้วก็ต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยตอนช่วงสอบนะคะเราจะเจอกับอะไรบ้างนะคะตอนที่วอร์มสอบนะคะคือ internal examiner เนี่ยได้ขอให้วอร์มทำ presentation PowerPoint นะคะ15 นาทีเหมือนสรุปว่าในวิทยานิพนธ์ของหรือว่าใน thesis ของวอร์มเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่วอร์มจะพรีเซนต์นะคะจริงๆก่อนที่วอร์มจะเข้าไปใน Viva ด้วยซ้ำนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็จะคุยกับ examiner นิดหน่อยนะคะก่อนที่วอร์มเนี่ยจะเริ่มสอบนะคะพอวอร์มเข้าไปใน Viva ปั๊บเนี่ยอาจารย์ที่ปรึกษาก็จะออกไปนะคะแล้วก็ให้วอร์มเนี่ยdefend thesis ของวอร์มด้วยตัวเองนะคะพอตอนเข้าไปตอนแรกนะคะอยากบอกว่าวอร์มมาตื่นเต้นมากติดอ่างนู่นนี่นั่นแล้วก็เหงื่อแตกด้วยนะอยากบอกว่าตรงจักรแล้เนี่ยเหงื่อแตกเยอะมากวอร์มมีความรู้สึกว่า examiner เห็นเลยว่าวอร์มเนี่ยโคตรตื่นเต้นใช่ไหม examiner เขาก็พยายาม break the ice พยายามให้วอร์มแบบใจเย็นๆลงนะคะแล้วพอวอร์มเนี่ยได้สติขึ้นมาแล้วนะคะเขาก็บอกว่าอ่ะเริ่ม presentation ได้นะคะตอนนั้นนะคะวอร์มก็เริ่มมั่นใจขึ้นแล้วเราก็แบบเอาวะมีครั้งเดียวในชีวิตเราต้องทำให้ได้พอหลังจากพรีเซนต์เสร็จแล้วนะคะวอร์มก็ตื่นเต้นน้อยลงนะคะแล้วก็ examiner เนี่ยพยายามถามค่อยๆถามแต่ละบทต่อบทแต่ก่อนที่เขาจะเปิดดูแต่ละ chapter นะคะเขาก็นั่งคุยกับวอร์มก่อนนะคะ in general ว่าวอร์มเนี่ยมีแง่คิดยังไงกับงานวิจัยของวอร์มว่ามันควรไปทางไหนได้บ้างหลังจากที่วอร์มจบไปแล้วนะคะคือตอนแรกๆเนี่ยวอร์มก็คิดว่าทำไมเขาไม่เปิดดูวิทยานิพนธ์สักทีแล้วเขาก็ถามเกี่ยวกับว่าหลังจากที่วอร์มจบแล้วเนี่ยวอร์มอยากจะทำอะไรนู่นนี่นั่นคิดไปคิดมาเขาอาจจะพยายามทำให้วอร์มตื่นเต้นให้ได้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะว่า
เขาก็อยากจะดิสคัสกับวอร์มจริงๆวอร์มคิดว่าวอร์มโชคดีมากเลยนะคะที่ได้ examiner 2 ท่านนี้นะคะเพราะว่า2 ท่านนี้เนี่ยเขาค่อนข้าง professional นะคะแล้วก็พยายามไม่ให้วอร์มแบบตื่นเต้นหรือว่าไม่ให้วอร์มสติแตกอะพอเขาถาม in general แล้วนะคะเกี่ยวกับงานวิจัยของวอร์มเนี่ยเขาก็จะเริ่มลงลึกและว่าแต่ละ chapter เนี่ยเขามีคำถามอะไรบ้างนะคะเขาก็จะเริ่มจากของวอร์มนะคะเริ่มจาก literature review ก่อนแล้วก็เหมือนเขาข้าม introduction ไปเลยนะในไวบ้าของวอร์มนะคะก็จะมีการเบรกครึ่งหนึ่งนะคะประมาณ5 นาทีนะคะคือตอนนั้นเนี่ยเราก็คุยกันได้ไปประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็1 ชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยแหละฝ่าย examiner เขาก็เริ่มเหนื่อยเหมือนกันนะคะเราก็เลยตัดสินใจพัก5 นาทีนะคะแล้วเราก็มาดิสคัสกันต่อนะคะพอดิสคัสอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเขาก็ขอให้วอร์มเนี่ยออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะคือในซูมนะคะมันก็จะแปลกๆนิดนึงวอร์มเนี่ยก็จะต้องออกไปจากห้องที่วอร์มกำลังซูมอยู่นะคะออกไปนิดนึงนะเขานะคะบอกให้วอร์มออกไปสักประมาณ5 นาทีนะคะเพื่อที่เขา2 คนนะคะ external กับ internal เนี่ยจะได้ discuss กันว่าเขาจะให้เป็น minor collection หรือว่า major collection แล้วก็จะให้แบบยาวเยอะขนาดไหนแล้วก็คิดว่าวอร์มเนี่ยควรผ่านหรือไม่นะคะพอหลังจาก5 นาทีที่เขา discuss เสร็จแล้วนะคะวอร์มก็กลับเข้ามาในซูมนะคะเขาเนี่ยก็ได้เชิญอาจารย์ที่ปรึกษามาเรียบร้อยนะคะอาจารย์ที่ปรึกษาของวอร์มเนี่ยก็นั่งอยู่ในซูมเรียบร้อยแล้วอยู่กันในนั้นนะคะในวินาทีนั้นนะวอร์มยังจำได้อยู่เลยใจแบบตึกตื่นเต้นมากแบบว่าคือใจเต้นรัวมากเลยนะคะตอนที่อยู่บนซูมนะคะวอร์มก็นั่งเก่งนี้เลยตอนที่วอร์มตื่นเต้นกำลังกั้นหายใจอยู่นะคะ internal examiner เนี่ยเขาก็บอกกับวอร์มว่า congratulations you pass your PhD นะคะคือตอนที่วอร์มได้ยิน sentence นั้นประโยคนั้นออกมาจากปาก internal นะคะในใจนะตะโกนบอกไปแล้วว่าฉันทำได้แล้วโว้ยคือยังอยู่ต่อหน้า examiner กับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะเลยตะโกนไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะหาว่าวอร์มเนี่ยติงต้องไปแล้วนะคะคือตอนนั้นนะคะวอร์มดีใจมากแบบยิ้มจนหุบไม่หยุดเลยนะคะแล้ววอร์มก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าได้คอลเลกชันอะไรยังไงเท่าไหร่นะคะแต่คือเขาก็บอกมาทีหลังนะคะว่าวอร์มเนี่ยได้ minor collections นะคะวอร์มนะคะโคตรดีใจถึงขนาดที่วอร์มเนี่ยไปถ่ายรูปกับเจ้าของร้านกาแฟนะคะที่วอร์มเนี่ยไปซื้อกาแฟเขาเกือบทุกวันเลยนะวอร์มเนี่ยไปถ่ายรูปกับเขาด้วยนะคะอยากบอกว่าวันนั้นเหมือนคนบ้าระยะเวลาทั้งหมดนะคะตั้งแต่ตอนที่วอร์มเนี่ยส่งวิทยานิพนธ์ไปจนถึงสอบนะคะใช้เวลาประมาณ3 เดือนนะคะแต่ว่าวอร์มก็เห็นนะคะว่าเพื่อนวอร์มแต่ละคนเนี่ยก็ใช้เวลาไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันแล้วแต่ว่า examiners จะว่างเมื่อไหร่อาจารย์ที่ปรึกษาว่างเมื่อไหร่แล้วก็ตัวเองนะคะว่างเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอส่งวิทยานิพนธ์ปั๊บก็ต้องกลับไปทำงานเลยหรือว่าได้งานก่อนที่จะจบด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือการเล่าหมดเปลือกเลยนะคะในการสอบ PhD Viva ของวอร์มนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะคนที่กำลังเรียนป.เอกอยู่หรือว่าคนที่กำลังจะเรียนป.เอกอะไรอย่างนี้นะคะถ้าใครมีคำถามอะไรนะคะสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วอร์มด้วยนะคะถ้าใครอยากจะดูวิดีโอจากวอร์มอีกนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะเดี๋ยววิดีโอหน้าเนี่ยวอร์มคิดว่าจะมาทำวิดีโอเตรียมตัวยังไงในการสอบปริญญาเอกนะคะไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ